นี่ขอนอกข้างค่ะขอนอกแต่ไม่มองอ่ะเป็นเพราะอะไรหน่อยกันหน่อยเออทำได้ด้วยเสียงหูเล็กหน่อยจังจ้าเป็นตัวใหญ่ไหมวะจบแล้ว มาตอนจบพอดีฮะ